ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะฉันชื่อเคตุรานะคะเป็นนักศิลปะมาจากออสเตรเลียวันนี้เราจะวาดรูปกันและทำสีน้ำด้วยกันนะคะจริงๆแล้วชอบวาดรูปชอบทำสีน้ำแต่ขอโทษด้วยนะภาษาไทยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่อยากทำวิดีโอต่างๆในภาษาไทยเพื่อให้คนอื่นในเมืองไทยมาเรียนรู้ด้วยกันว่าเราจะวาดรูปกันยังไงเราจะทำสีน้ำยังไงฉันทำอันนี้ในสเก็ตช์บุ๊กที่ซื้อจากออสเตรเลียแต่จริงๆแล้วมีกระดาษสีน้ำคิดว่าเป็น300 GSM เป็นกระดาษที่มีน้ำหนักและผลิตเฉพาะทำสีน้ำได้แต่รู้ว่าในเมืองไทยมีกระดาษสีน้ำที่ดีด้วยยี่ห้อคือเบาฮองซื้อได้ในหลายที่ซื้อที่ Lazada ได้เหมือนกันนะคะวันนี้อยากเล่นกับสีน้ำและอยากเล่นกับทำหน้าของผู้หญิงและใช้สีที่แปลกๆหน่อย ชอบลองเล่นใช้สีที่ไม่ธรรมดาสำหรับผิวสำหรับหน้าจริงๆแล้วไม่แน่ใจว่าสำเร็จหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกชอบและเมื่อทำก็สนุกด้วยฉันใช้ผู้กันจาก Rosemary & Co ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำผู้กันมาจากอังกฤษคิดว่ามาจากอังกฤษเลยหวังว่าทุกคนจะชอบดูการวาดแบบนี้แต่ถ้าทุกคนหรือถ้าคุณมาจากเมืองไทยก็บอกด้วยได้ไหมว่ามาจากไหนอยู่จังหวัดไหนจริงๆแล้วฉันเคยอยู่ที่เชียงใหม่นะคะเคยสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนแต่โรงเรียนนั้นปิดแล้วและย้ายกลับมาประเทศตัวเองนะคะคือออสเตรเลียก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
Thank